สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแจกสูตรการทำซาลาเปายังไงให้ขาวโบ๊ะเนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะโดยไม่จำเป็นต้องใช้แป้งซาลาเปาเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยก็ทำได้ค่ะและท้ายคลิปจะมีการเทียบกันให้ดูเลยค่ะว่าใช้น้ำมันมาทำซาลาเปากับใช้เนยขาวแต่ส่วนตัวนี่ใช้มาการีนที่ไม่มีทรานส์แฟตมาทำซาลาเปาว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยต่างกันยังไงค่ะสำหรับตรงส่วนน้ำมันหรือเนยขาวเนี่ยใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะแต่นี่ใช้มาการีนค่ะเพราะอยู่ตุรกีหาเนยขาวลำบากค่ะอันนี้ผงพุดดิ้งสำเร็จรูปนะคะอยู่ตุรกีใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะเริ่มจากทำครีมคัสตาร์ดก่อนเลยนะคะไข่ไก่3ฟองเอามาตีให้เข้ากันกับน้ำตาล105 กรัมที่เขียนสูตรไว้ให้ดูก่อนหน้านี้ค่ะตีให้เข้ากันก็พอค่ะไม่ต้องฟูมากคือถ้าจะฟูเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เราจะทำครีมสอดไส้เอแคร์หรือชูครีมนะคะใส่กลิ่นวานิลาลงไปใครจะใช้เป็นแบบน้ำก็ได้นะคะแล้วแต่จริตความชอบส่วนตัวเลยค่ะต่อไปตามด้วยแป้งสาลีแป้งข้าวโพดแล้วก็ผงพุดดิ้งสำเร็จรูปอย่างละ1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะถ้าใครไม่อยากใช้ผงพุดดิ้งก็ได้ค่ะเปลี่ยนเป็นนมผงไปเลยเผื่อจะได้รสชาติความมันนัวกว่าเดิมนะคะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะต่อไปก็ใส่นมกับวิปครีมนะคะวิปครีมครึ่งหนึ่งแล้วก็นมครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อความหอมมันของตัวครีมนะคะแล้วก็ตีให้พอแค่เข้ากันค่ะเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันยังไม่เข้ากันดีมีจุดของวิปครีมฉะนั้นเราก็จะต้องเอาไปกรองค่ะกรองเพื่อที่จะให้กวนเนื้อเข้ากันได้เนียนได้ง่ายนะคะมีคนถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดใช้นมสดล้วนได้ไหมหรือนมผสมน้ำได้ไหมได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเพราะสูตรดั้งเดิมจริงๆเนี่ยใช้นมสดล้วนแต่ส่วนตัวเนี่ยขอผสมวิปครีมลงไปด้วยเพราะว่าชอบวิปครีมมากกว่ามันให้ความนัวหอมมันมากกว่าค่ะปรับตามชอบได้เลยค่ะกรองเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ภาชนะอาจจะเป็นกระทะก็ได้หรือหม้อก็ได้นะคะกวนตั้งไฟอ่อนจนกว่าครีมเนี่ยจะแห้งนะคะแต่ว่าแนะนำให้เป็นเทฟลอนค่ะจะดีมันจะไม่ได้ติดกระทะจะได้รู้ว่าได้ที่แล้วนะพอกวนไปได้สักพักเราเห็นว่าครีมเนี่ยมันเริ่มจับตัวกันเริ่มร่อนออกจากกระทะก็ใส่เนยลงไปได้เลยนะคะใครชอบความเข้มข้นแบบนี้ประมาณนี้ก็ปิดเตาเลยนะคืออาจจะปั้นยากนิดนึงแล้วเวลานึ่งออกมาเนี่ยก็จะมี texture คล้ายๆสังขยาหน่อยนะคะถ้าชอบแบบนี้ก็จัดเลยค่ะปิดเตาเลยแต่นี่ขอกวนต่ออีกสักนิดนึงค่ะชอบแบบให้มันแบบข้นๆกว่านี้นิดนึงนะคะแห้งๆหน่อยนี่ค่ะผัดแห้งประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะพอได้ที่แล้วนะคะเราก็เอามาใส่เนี่ยภาชนะของเราใช้จานแก้วนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะรับพลาสติกแช่ไว้ในตู้เย็นรอให้มันเย็นแล้วถึงค่อยมาปั้นค่ะต่อไปเราจะมาแรปพลาสติกกันนะคะโดยให้ตัวพลาสติกเนี่ยตัวแรปเนี่ยสัมผัสกับผิวด้านบนของครีมคัสตาร์ดนะคะเพื่อที่ว่าเนื้อมันเนี่ยจะได้เนียนสม่ำเสมอกันเวลาเราเอามาปั้นนะคะคือตรงเนื้อด้านบนจะไม่กระด้างนั่นเองค่ะตอนนี้ไส้ก็เย็นแล้วนะคะต่อไปก็จะมาปั้นตัวครีมคัสตาร์ดเริ่มปั้นกันเลยค่ะ
ให้ไส้อยู่ที่ประมาณ 18-20 กรัมนะคะ ต่อแป้ง 35 กรัม คือจะให้ไส้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่ควรจะเกิน 25 กรัม เพราะถ้าว่าแป้งซาลาเปาเนี่ยบางเกิน มันไม่สามารถที่จะโฮลเชปได้ซาลาเปาเนี่ยจะแบนออกไม่กลมสวยให้เราค่ะ สรุปว่าเราสามารถปั้นได้ไส้ประมาณ 21 ลูกนะคะ แต่ตามสูตรจริงๆเนี่ยสูตรเนี้ยได้แป้งราว 10 ลูก แต่ว่าไส้ที่เหลือเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้ 1-3 เดือน หรือในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ไม่เกิน 1 สัปดาห์ค่ะ ช่วงระหว่างนั้นเราก็ออกมาปั้นซาลาเปาได้เรื่อยๆค่ะ มาดูการเลือกแป้งกันค่ะ นี่คือ T55 นะคะที่เขียน 0.55 คือบอกไทป์แป้งนะคะ และโปรตีนของยี่ห้อนี้อยู่ที่ 11.5% หาซื้อได้ที่ร้านอายุสบินะคะสำหรับคนที่อยู่ตุรกี ส่วนอันนี้ก็ T55 เหมือนกันนะคะ โปรตีนอยู่ที่ 10.5% ถ้าใครหาไม่ได้ก็ใช้แป้งอเนกก็ได้ค่ะ ตอนนี้มาทำตัวแป้งกันค่ะ นี่คือแบ่งทำครึ่งสูตรนะคะ เพราะครึ่งสูตรเนี่ยทำแบบจีบธรรมดากับอีกครึ่งสูตรเนี่ยทำแบบลูกส้มค่ะ แต่ใช้สูตรเดียวกัน ขอมาคุยเรื่องแป้งต่ออีกหน่อย ถ้าอยู่ตุรกีถ้ามันเขียนว่า 0.65 เอามาทำได้ไหม ก็ทำได้ค่ะ แต่มันจะไม่ฟูเท่าใช้ T55 นะคะ ตอนนี้เราก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะทำไมถึงใส่แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดช่วยอะไร แป้งข้าวโพดช่วยให้ซาลาเปามีสีขาวขึ้น ฟูขึ้น เพราะว่ามันไปลดปริมาณกลูเตนในแป้งนะคะ และวิปครีมผงก็เช่นกัน เป็นตัวไขมันที่ทำให้ซาลาเปาเนี่ยมีความนิ่มนะคะ แล้วมีคำถามว่าให้ใช้นมอุ่นหรือนมเย็น ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในวันนั้นที่เราทำซาลาเปาค่ะ ถ้าอากาศร้อนเนี่ยให้ใช้นมเย็น ถ้าอากาศหนาวหรือในฤดูหนาวเนี่ยให้ใช้นมอุ่นนะคะ เพราะมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ยีสต์เนี่ยทำงานได้ดี ถ้าในอากาศร้อนเนี่ยใช้นมอุ่นเนี่ยจะทำให้ยีสต์เนี่ยโอเวอร์แอคติ้งไปได้ซาลาเปาของเราเสี่ยงที่จะโอเวอร์พรูฟค่ะไม่อร่อยและน้องก็จะคิดแต่ถ้าเป็นอากาศเย็นเนี่ยยีสต์ก็อาจจะไม่ทำงานเลยหรือทำงานช้าพอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะก็ใส่มาการีนอยู่ตุรกีเนี่ยใช้ยี่ห้อเหมือนที่โชว์อะค่ะเทเรมยาเพราะยี่ห้อนี้คือให้ซาลาเปาออกมาสีขาวสุดและรสชาติรสสัมผัสเนี่ยดีสุดค่ะใส่มาการีนลงไปแล้วเรานวดแค่พอเข้ากันนะคะตอนนี้ไม่เอาฟิล์มเกาะนะคะเอาแค่พอเข้ากันค่ะนวดไปเรื่อยๆแค่พอเข้ากันนะคะพอมันเริ่มเนียนไม่ติดมือก็พอแล้วค่ะเอาน้องไปพักรอบแรกนะคะให้พอขึ้นอืดนะคะนิดหนึ่งไม่ต้องมากแค่ 40-45 นาทีค่ะพักในที่อุ่นๆนะคะไม่ต้องร้อนค่ะพักเสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่าโดเนี่ยขยายขึ้นมานิดนึงจะไม่เอาขยายมากนะคะเอาแค่นี้พอแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยแหวกออกมานี่เห็นเส้นใยกลูเตนนะคะเอามาแหวกให้ดูนะคะตัวโดก็จะนิ่มประมาณนึงนะคะค่อนข้างนิ่มจากนั้นเราก็จะมานวดค่ะใครจะจับยัดเข้าเครื่องนวดก็ได้นะคะแต่นี่จะสาธิตให้ดูว่านวดมือเนี่ยก็ได้เหมือนกันนวดแบบนี้นะคะขยี้เข้าไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวโอเวอร์กลูเตนเพราะเราจะเทสได้คือนวดอย่างนี้ไปจนกว่าจะเป็นฟิล์มบางแบบใสกิ้งเลยนะคะแรกอาจจะมีติดมือบ้างแต่พอนวดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะไม่ติดมือแล้วนะคะโดก็จะเนียนแบบเนียนมากๆเนื้อจะละเอียดมากนะคะนี่ค่ะเอาให้ดูว่าละเอียดขนาดนี้เนื้อเนียนขนาดนี้เลยนะคะต่อไปมาเช็คฟิล์มกันเลยค่ะออกมาขึงให้ดูว่ามันบางขนาดนี้เลยนะคะน้องอาจจะขาดง่ายหน่อยแต่มันขึงได้และเวลาขาดเนี่ยก็จะเป็นขอบคมๆถ้าอย่างนี้ถือว่าได้ที่แล้วค่ะเอามาแบ่งเป็น5ลูกเท่าๆกันนะคะลูกละ35 กรัมนี่ทำครึ่งสูตรให้ดูสำหรับลูกสีขาวนะคะจะเหลือลูกเล็กๆไว้เทสนะคะทีนี้เราก็เอาไอ้ที่แบ่งนะคะมาคลึงอย่างเงี้ย
ประมาณ 3-4 รอบนะคะ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศออกให้หมดก่อนที่จะเอามาขึ้นรูปและห่อไส้ซาลาเปานะคะถ้าแบบนี้เนี่ยเนื้อก็จะเนียนด้วยค่ะจะเห็นว่ามันขาวขึ้นด้วยตัวโดเนี่ยมีความขาวขึ้นอีกนะคะต่อไปมาขึ้นรูปใส่ไส้กันเลยค่ะโรยแป้งนวลนิดนึงแค่ไม่พอติดนะคะแล้วก็เอามาคลึงให้บางคือถ้านวดได้ที่จริงๆเนี่ยมันจะไปง่ายมากเลยโดจะไม่ต้านเราเลยต้านน้อยมากนะคะแล้วก็รีดตรงขอบเนี่ยให้บางนะคะน้องจะขยับไปง่ายมากน้องจะไม่ต้านเราเท่าไหร่คือรีดออกง่ายจริงๆนะคะแล้วก็ลูบแป้งนวลตรงเปลือกด้านนอกนะคะก่อนที่จะจับจีบจะทำให้จีบไม่หายนะคะเวลาเรานึ่งเสร็จแล้วก็จับจีบตามในคลิปเลยค่ะจับตรงขอบนะคะค่อยๆพับทบเข้ามานะคะมันจะพับทบรอบอย่างนี้เลยค่ะพอพับจีบแล้วก็จัดตัวน้องให้กลมๆหน่อยนะคะแล้วก็จับจีบตรงปลายจีบขึ้นมาเพื่อที่เราจะเอามารวบให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะค่อยๆดึงขึ้นมาตรงขอบแล้วก็จับรวบเลยอย่างที่เห็นในคลิปนะคะจับปิดให้มิดอันนี้เป็นวิชามารนะคะให้จีบมันชัดขึ้นเราใช้เนี่ยพลาสติกที่ตัดแป้งอะค่ะตรงขอบมันกดลงไปสอดข้างใต้ในจีบที่เราจีบไว้ให้ชัดขึ้นอันนี้จะทำให้จีบชัดเวลานึ่งออกมาเสร็จเนี่ยจีบไม่หายไม่คลายนะคะจีบยังอยู่สวยเอามาดูอีกรูปมันก็เหมือนกันเอามานวดไล่อย่างเงี้ยค่ะคลึงไล่ฟองอากาศออกแล้วเนื้อก็จะเนียนขึ้นแล้วสีดูก็จะขาวขึ้นด้วยจะเห็นว่าตัวโดนี่ยืดหยุ่นดีมากนิ่มมากน้องจะให้เราคลึงขึ้นรูปได้ง่ายๆด้วยค่ะเหมือนเดิมนะคะเอามาขึ้นรูปโรยแป้งนวลนิดหน่อยแล้วก็รีดให้เฉพาะตรงขอบริมเนี่ยนะคะบางกว่าตรงกลางนิดนึงถ้ามันติดก็โรยแป้งนวลได้นะคะโรยทีละนิดนะคะจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะค่อยๆกดตรงขอบให้บางนะคะแล้วก็เอาแป้งนวลเนี่ยมาลูบตรงเปลือกนอกนะคะเพื่อที่เวลาเราจับจีบเวลานึ่งเนี่ยจีบน้องเขาจะไม่หายนะคะหลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จับจีบไปเลยค่ะค่อยๆจับตรงจับมุมแล้วก็ค่อยพับเข้ามานะคะตามคลิปค่ะต่อไปเราก็มาทำลูกส้มนะคะให้เราแบ่งแป้งมา70 กรัมนะคะมาใส่สีส้มแล้วก็เหมือนเดิมค่ะนวดไปจนกว่าจะฟิล์มนะคะต่อไปก็แบ่งออกเป็น5 ลูกเท่ากันนะคะลูกละ 13-14 กรัมนะคะสีส้มแล้วส่วนสีขาวที่เหลือเนี่ยเราก็มานวดจนฟิล์มเหมือนเดิมนะคะตรงนี้จะทำเป็นเนื้อในส้มนะคะตัดปุ๊บเช็คฟิล์มได้แบบนี้ค่ะแล้วก็แบ่งลูกสีขาวเนี่ยค่ะเป็นเนื้อในส้มลูกละ 22-23 กรัมเท่ากันนะคะ
อย่าลืมแบ่งแป้งสักนิดนึงมาสักกรัม2 กรัมก็ได้ค่ะเอามาทำสีเขียวนะคะไปทำตรงจุดหัวส้มนะคะต่อไปมาขึ้นรูปส้มค่ะทำเหมือนเดิมค่ะเอาตัวสีส้มมานวดคลึงอย่างเงี้ยค่ะ 3-4 รอบไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะแล้วก็ทำเช่นเดียวกันกับตรงส่วนสีขาวด้วยค่ะต่อไปเอามาขึ้นรูปนะคะ โดยคลึงส่วนของสีขาวกับสีส้มเนี่ยให้ขยายไปนิดนึง แต่ให้ส่วนของสีส้มเนี่ยขยายมากกว่าสีขาวสักนิดนึงนะคะ ถ้ามันติดเราก็ใช้แป้งนวลโรยได้นะคะ จากนั้นนะคะเราใช้น้ำมันเนี่ยค่ะมาทาตรงส่วนของสีขาวก่อนที่จะเอาสีส้มวางทับ ตรงนี้จะทำให้เราสามารถปอกเปลือกส้มได้นะคะเวลาเรานึ่งออกมาเสร็จแล้วเอาวางทับลงไปเลยนะคะส่วนของสีส้มเห็นไหมคะจากนั้นเราก็เอามาคลึงนะคะขยายออกไปนิดนึงเพื่อที่ว่าจะใส่ไส้นะคะแล้วก็เอาไส้มาวางตรงกลางนะคะวางปุ๊บแล้วก็จับรวบเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะรวบยากคือน้องรวบง่ายมากถ้าเรานวดโดได้ที่จริงๆน้องจะขึ้นรูปง่ายมากค่ะดึงไปทางไหนก็ไปทางนั้นค่ะแล้วก็จับรวบปิดก้นนะคะแล้วก็เอามาคลึงๆนะคะให้เป็นวงกลมนะคะให้น้องกลมกลิกนะคะแล้วก็เอาปลายผู้กันเนี่ยค่ะจุ่มลงไปตรงกลางนะคะกดลงไปตรงกลางให้เป็นจุกส้มนะคะแล้วเราก็บิดสีเขียวมานิดนึงนะคะแล้วก็มาคลึงให้กลมนิดนึงติดมือก็จับแป้งนวลหน่อยนะคะแล้วใช้ตรงนี้ค่ะกดลงไปเลยถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้พวกไม้จิ้มฟันได้เดี๋ยวให้ดูลูกถัดไปนะคะกดลงไปแบบนี้นะคะได้แล้วนะคะจากนั้นเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยมาห่อรวมกันมัดรวมกันสัก10 อันนะคะมาทำเป็นเปลือกส้มเอาจิ้มลงไปตรงรอบนอกเปลือกส้มนะคะให้ดูชัดๆจิ้มลงไปนะคะแบบนี้ทำเป็นลายทำเป็นผิวครุขระให้เปลือกส้มนะคะจะได้สมจริงหน่อยต่อไปอีกอันนะคะเอามาห่อไส้ค่ะจับรวบขึ้นมาค่ะจับรวบปิดก้นนะคะห่อไส้ให้มิดจากนั้นก็เอามาคลึงกลมค่ะนะคะคลึงแบบนี้ตัวแป้งข้างใต้เนี่ยก็จะปิดมิดนะคะแล้วก็เอาปลายผู้กันนะคะมาจุ่มตรงกลางทำเป็นจุกส้มนะคะแบ่งสีเขียวออกมานะคะปั้นนะคะแล้วทำเป็นจุกนะคะจุ่มลงไปเลยถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวเนี้ยไม้อันเนี้ยค่ะเราใช้ผู้กันอีกรอบมาจุ่มแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันมาทำเป็นลายข้างบนได้แบบนี้ค่ะจิ้มลงไปทำเป็นลายนะคะจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะเอาไม้จิ้มฟันที่เรามัดไว้นะคะมาจิ้มตรงเปลือกนอกของผิวส้มนะคะมันจะได้ดูเหมือนเปลือกส้มเนาะ
เสร็จแล้วก็เอาไปพรูฟค่ะก็ประมาณ 30-40 นาทีเนาะถ้าอากาศร้อนเนี่ยก็อาจจะเร็วหน่อยก็ขอให้มาเช็คเรื่อยๆนะคะอันนี้พรูฟเสร็จแล้วนะคะก็ดูว่ามันขึ้นนะเห็นไหมจีบมันยังอยู่เลยอะค่ะจีบไม่หายแล้วก็วิชามันอีกรอบนะคะเราย้ำอีกรอบนะคะถ้าเรานวดแป้งได้ที่และพรูฟได้ที่จริงๆเราจะสามารถจับน้องได้อยู่นะคะเอามากดเป็นร่องอย่างเงี้ยเวลานึ่งเนี่ยจีบจะไม่หายนะคะแล้วมาเทสว่าพร้อมนึ่งได้หรือยังนะคะเอาโดที่เหลือเนี่ยมากดนะคะถ้าน้องค่อยๆเด้งกลับขึ้นมาช้าๆเนี่ยพร้อมนึ่งแล้วและมีอีกวิธีนะคะที่ทดสอบได้ก็คือเอาโดเนี่ยค่ะใส่ลงไปในแก้วน้ำนะคะที่มีน้ำอยู่ถ้าโดลอยไม่จมแสดงว่าซาลาเปาพร้อมนึ่งแล้วค่ะสำหรับส้มนะคะบางทีเราก็ลืมเนาะดูไม่ออกว่ามันพร้อมนึ่งหรือยังนะเราก็เลยต้องใช้โดสีเขียวเนี่ยค่ะที่มันเหลือเนี่ยเอามาหย่อนใส่น้ำเทสแทนนะคะถ้าลอยไม่จมเนี่ยแสดงว่าพร้อมนึ่งแล้วค่ะต่อไปตั้งน้ำให้เดือดนะคะโดยที่ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงให้มันขาวแต่จริงๆไม่ใส่ก็ขาวนะคะนี่ใส่เพื่อความสบายใจเฉยๆค่ะแล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะโดยที่เราจะนึ่งไฟกลางนะคะพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยก็เอาซาลาเปาเนี่ยมาตั้งนึ่งได้เลยโดยที่อย่าลืมเอาผ้ามาคลุมฝาหม้อที่จะนึ่งซาลาเปานะคะการหยดน้ำตกลงไปโดนบนตัวซาลาเปาค่ะอย่าลืมเอาไม้จิ้มฟันนะคะกั้นไว้ระหว่างฝาหม้อกับตัวหม้อซึ่งนึ่งนะคะเพื่อที่จะว่าไม่ให้ความดันมันเยอะเกินไปเวลานึ่งเห็นไหมคะซาลาเปาจะได้ไม่ยุบเวลานึ่งเสร็จนะคะเวลานึ่งประมาณ12 นาทีนะคะแล้วก่อนเปิดฝาหม้อเนี่ยเราปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ต้องเปิดฝานะสักประมาณ30 วิถึง1 นาทีมันจะได้ไม่ยุบนะคะจากนั้นเรามาดูที่ลูกส้มนะคะตอนที่ยังอุ่นๆนะคะเราใช้นิ้วเนี่ยกดลงไปตรงหัวจุกส้มนะคะนิดนึงไม่ต้องแรงนะคะให้มันเป็นย่นๆจะได้เหมือนส้มจริงๆนะคะแล้วก็ใช้ด้ามผู้กันนะคะมาจิ้มลงบนตัวซาลาเปานะคะทำตอนที่ยังอุ่นนะคะจิ้มเนี่ยค่ะมันจะเป็นลายเนาะเป็นเปลือกส้มขรุขระนะคะเพื่อความสมจริงให้กับซาลาเปาส้มมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ค่ะซาลาเปาที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะสีน้องขาวอย่างนี้จริงๆนะคะทั้งที่เราไม่ได้ใช้แป้งซาลาเปาเลยนะคะพอบีบแล้วก็คืนตัวด้วยนะคะมีความนิ่มแล้วก็ฟูกินแล้วมีความหยุ่นในปากและจะลอกเปลือกให้ดูค่ะจากการที่เรานวดฟิล์มเนาะฟิล์มบางเปลือกน้องก็บางอย่างนี้เลยค่ะลอกออกมาได้แล้วก็จะเห็นเนื้อในนะคะของซาลาเปาว่าเนียนจริงๆเนียนมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะว่าเปลือกเนี่ยบางมากให้ดูเลยนะคะดึงออกมาง่ายด้วยนะคะดูนะคะเนื้อน้องเขาเนียนมากจริงๆละเอียดมากจริงๆเดี๋ยวบีออกมาให้ดูค่ะบีออกมาแล้วนะคะน้องขาวนุ่มเนียนมากเลยค่ะต่อไปมาดูเนื้อส้มเลยนะคะบีบปุ๊บเหมือนสกุชชี่เลยค่ะสกุชชี่ที่มันกินได้นะคะต่อไปเราจะมาปอกเปลือกดูปอกเปลือกได้ด้วยค่ะเห็นไหมคะจากการที่เราทาน้ำมันนะเราสามารถปอกเปลือกส้มออกมาได้ด้วยเด็กๆชอบมากเลยค่ะทำให้ที่บ้านทานลูกชายชอบมากโดยเฉพาะตอนปอกเปลือกส้มนะคะบีออกมาข้างในขาวเนียนนะคะเห็นไหมคะแล้วเปลือกส้มนี่ก็ลอกออกมาได้หมดด้วยค่ะอันนี้จะมาเทียบให้ดูนะคะระหว่างใช้มาการีนกับใช้น้ำมันเป็นยังไงอันนี้อันที่ใช้มาการีนนะเห็นว่าเนื้อจะเนียนขาวเนื้อแบบมีความกลอสซี่นะคะส่วนอันนี้นะคะอีกอันหนึ่งที่กำลังจะหยิบเนี่ยเป็นน้ำมันนะคะเนื้อเนียนเหมือนกันแต่สีเนี่ยจะขาวสู้อันที่ใช้มาการีนไม่ได้นะคะ
ลอกเปลือกได้เหมือนกันนะคะ เปลือกบางเหมือนกันแต่ว่าสู้อีกอันไม่ได้ เนื้อละเอียดไหมก็ถือว่าเนื้อเนียนละเอียดอยู่นะคะเนี่ยค่ะลอกได้แต่เนื้อมันจะไม่เนียนเท่าแบบที่ใช้มาการีนแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวบีออกมาบีปุ๊บนุ่มเหมือนกันนะนุ่มเหมือนกันเลยค่ะแค่ texture ความเนียนเนี่ยอาจจะต่างกับมาการีนนะคะเนี่ยค่ะเทียบให้ดู2อันเลยอันมาการีนเห็นไหมเนียนมากนะคะส่วนอันนี้เป็นน้ำมันเนาะดูนะมันเนียนอันไหนเนียนกว่านะคะเห็นไหมคะแต่ว่าอร่อยทั้งคู่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเอาไปทำทานที่บ้านหรือจะทำขายก็ดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ